สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ Dark Sequence นะครับวันนี้ผมจะแบ่งปันโครงการหนึ่งที่น่าสนใจนะครับที่ผมใช้ทำวิดีโอการประกวดแล้วก็ลงท้ายด้วยผมได้รับรางวัลมาครับแล้วก็ผมคิดว่าวิธีนี้น่าจะทำให้ผู้ที่เริ่มต้นทำวิดีโอนะครับแล้วก็ผู้ที่ทำวิดีโออยู่แล้วเนี่ยอยากจะทำให้มันดีขึ้นเนี่ยสามารถใช้วิธีนี้ได้เหมือนกันนะครับโอเคเรามาเข้าเรื่องกันเลยนะครับโดยพื้นฐานแล้วในทุกสิ่งที่เราทำเนี่ยจะมีขั้นตอนกว้างๆอยู่2ขั้นตอนนะครับนั่นคือ1คือขั้นตอนการสร้าง2คือขั้นตอนการลงมือทำโอเคนี่คือเบสิกที่ทุกคนรู้นะครับทีนี้เราจะมาทำดีเทลบันไดแต่ละขั้นกันนะครับอย่างขั้นตอนแรกนะครับคือขั้นตอนการสร้างใช่ไหมครับบันไดขั้นแรกที่คุณจะสร้างวิดีโอนี่คือมีอะไรบ้างขั้นที่1นะครับคุณต้องรู้วัตถุประสงค์การทำวิดีโอของคุณผมจะแบ่งเป็นวัตถุประสงค์2วัตถุประสงค์หลักๆนะครับอันนี้คือความคิดเห็นส่วนตัวนะครับวัตถุประสงค์แรกในการทำวิดีโอสมมุติว่าคุณทำ YouTube นะครับวัตถุประสงค์ในการทำ YouTube หรือว่าวิดีโอของคุณเนี่ยคือการให้คุณค่าหรือว่าการให้ความบันเทิงนี่คือวัตถุประสงค์อย่างที่1นะครับส่วนวัตถุประสงค์อย่างที่2นะครับก็คือเป็นงานสร้างระดับ First Class อันนี้คือเป็นศัพท์ที่ผมคิดเอาเองนะครับงานสร้างระดับ First Class หมายถึงว่างานนี้คุณสร้างเพื่อขายงานให้กับลูกค้าหรืองานนี้คุณสร้างเพื่อการประกวดหรืองานนี้คุณสร้างเพื่อสร้างพอร์ตโฟลิโอโชว์ผลงานของคุณอันนี้คือ2วัตถุประสงค์ที่ผมแบ่งมาย่อยๆนะครับสรุปบันไดขั้นแรกคือรู้วัตถุประสงค์ของงานวิดีโอที่คุณทำบันไดขั้นที่2นี่คือการจัดทำสคริปต์เนื้อหาครับสคริปต์เนื้อหาของวิดีโอนั้นเป็นเรื่องสำคัญนะครับวิดีโอของคุณจะมีความยาวมากหรือว่าความสั้นแค่ไหนนะครับผมคิดว่าสคริปต์เนื้อหาของวิดีโอเนี้ยควรจะทำไว้ในทุกวิดีโอนะครับเพราะว่ามันจะช่วยจัดระบบระเบียบในสมองของคุณนะครับก่อนเริ่มงานคุณจะรู้แนวทางทุกอย่างในการทำวิดีโอนะครับแล้วมันยังช่วยเพิ่มประสิทธิภาพให้กับงานวิดีโอของคุณนั้นประมาณ 40% นะครับเพราะว่าคุณรู้ว่าคุณจะถ่ายอะไรเรื่องนั้นเกี่ยวกับอะไรและใช้อะไรบ้างนะครับตอนที่ผมทำวิดีโอประกวดเนี่ยใช้สคริปต์เป็น2ขั้นตอนนะครับสคริปต์แรกคือที่ผมบอกไปคือว่าเราก็เขียนว่าเราจะทำอะไรเราถ่ายอะไรส่วนสคริปต์ที่2ที่ผมลงดีเทลก็คือเป็นสคริปต์ไดอะแกรมแมงมุมนะครับอันนี้เดี๋ยวผมมีตัวอย่างอินเสิร์ตให้ดูนะว่าเป็นยังไงในตอนการประกวดเนี่ยครับผมทำสคริปต์ไดอะแกรมแมงมุมประมาณ1หน้ากระดาษนะครับโดยกำหนดวัตถุประสงค์นะครับในการนำเสนอของผมคือต้องการนำเสนองานที่สร้างสรรค์แตกต่างออกไปจากสิ่งที่ผมเคยทำระบบนี้มันช่วยผมได้มากนะครับเวลาผมนั่งทำงานจะออกแบบวิดีโอเนี่ยมันขุดความคิดสร้างสรรค์ของตัวเองออกมานะครับที่เราอยากทำและไม่เคยทำไดอะแกรมแมงมุมที่ผมทำนะครับไดอะแกรมแมงมุมนี่มันก็เหมือนที่ความคิดนั่นแหละครับว่าเราจะกระจายการเล่าเรื่องหรือวิธีการยังไงนะครับตรงส่วนนี้มันมีประเด็นที่สำคัญก็คือว่าอย่างกับเรื่องnew production นะครับหมายถึงว่าผมต้องการนำเสนอโปรดักชันหรือการนำเสนอใหม่ๆแล้วผมก็มีลงย่อยลงมาว่าเทคนิค minimal cut ตรงนี้เนี่ยพอพูดถึงเทคนิค minimal cut เนี่ยผมจะเข้าไปหาใน Google Drive ที่ผมรวบรวมการนำเสนอที่ผมชอบนะครับก็จะมีมากมายนะครับที่ผมรวบรวมมาใน Google Drive ไว้เมื่อกี้ที่พูดถึงเทคนิค minimal cut ใช่ไหมครับผมก็จะเข้าไปที่โฟลเดอร์ minimal cut อันนี้เชื่อมโยงกับ minimal cut ผมก็คลิกเข้าไปที่ minimal cut นะครับแล้วก็ไปเลือกเอกสารที่ผมทำขึ้นเองนะครับเป็น minimal cut ก็คือจำนวนการตัดต่อน้อยที่สุดนะครับผมก็เข้าไปดูว่าไองานที่เราเลือกดู minimal cut เนี่ยมันมีอะไรบ้างทวนนิยามคำว่า minimal cut ที่ผมเขียนเองนะครับอันนี้มันไม่ได้มีเป็นกฎหลักสูตรที่สอนกันในมหาลัยนะครับเราก็ศึกษาด้วยตัวเองแล้วก็มาแบ่งเป็นคำศัพท์เฉพาะในเชิงโปรดักชันที่เราเข้าใจด้วยตัวเองนะครับซึ่งก็มีงานอื่นๆมากมายนะครับมีทดลองภาพตัดต่อมีแอนิเมชันคอปคัทโปรดักเทสควิกคัทเรียลโซสตอรี่ดราม่าหรือว่าสตรีทหรือว่าสยองตื่นคือพวกเนี้ยผมจะเก็บเป็นคลัง Google Drive ไว้แล้วตอนที่ผมทำงานประกวดเนี่ยผมก็ใช้เทคนิคอันนี้ครับ Minimal Cut ก็คือตัวนี้ไดอะแกรมแมงมุมตัวนี้ที่อยู่ในกระดาษเนี่ยจะถูกเชื่อมโยงเข้าใน Google Drive คุณก็สามารถไปออกแบบได้อันนี้ก็เป็นอีกแนวทางหนึ่งในการเลือกวิธีการนำเสนอนะครับซึ่งจริงๆแล้วจะทำแค่สคริปต์ก็ได้ครับไม่ต้องลงดีเทลแบบนี้ก็ได้แต่ว่าอันนี้ก็เป็นมุมมองส่วนตัวของผมที่ผมแชร์ให้ฟังนะครับแล้วก็ผมจะให้เวลาการทำสคริปต์พวกนี้ไม่เกิน1วันโดยยึดหลักของกฎพาร์กินสันครับก็คือว่างานเนี่ยมันขยายออกไปเท่ากับเวลาที่เราทำให้เสร็จนั่นหมายถึงว่า
ถ้าคุณไม่กำหนดกรอบเวลาให้คุณทำเสร็จงานมันก็จะขยายออกไปเรื่อยๆอันนี้ที่ผมเข้าใจแบบนี้นะไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็ตามนะครับคุณควรมีกรอบเวลาที่ชัดเจนนะครับแล้วก็มีการบริหารเวลาที่ชัดเจนนะครับเรื่องของการบริหารเวลาเนี่ยผมมี3เทคนิคที่ผมเคยทำคลิปไว้แล้วนะครับก็สามารถไปย้อนดูกันได้นะครับแล้วก็จะมีพาร์ท 2ในเร็วๆนี้นะแค่คุณมีสคริปต์พื้นฐานในการเริ่มงานวิดีโอผมคิดว่ามันก็น่าจะใช้ได้แล้วแต่ถ้าคุณอยากทำให้วิดีโอนั้นมันยกระดับขึ้นดีขึ้นเนี่ยค่อยว่ากันอีกทีโอเคแล้วตอนนี้ก็จบไปในหัวข้อการสร้างวิดีโอนะครับต่อไปเราไปหัวข้อการลงมือทำนะครับสำหรับหัวข้อการลงมือทำนี้นะครับเดี๋ยวผมจะแบ่งไปเป็นพาร์ท 2เนาะเพราะว่าเนื้อหาค่อนข้างมีความยาวค่อนข้างเยอะแล้วก็เนื้อหาคิดว่าน่าจะไปย่อยให้มันดูง่ายแล้วก็ไม่หนักจนเกินไปนะครับก็เลยจะขออนุญาตแบ่งไปเป็นพาร์ท 2นะครับส่วนตอนวิดีโอการประกวดผมเพิ่มขั้นตอนอันนี้ไปอันนี้เป็นเคล็ดลับที่ไม่เคยบอกใครนะครับก็อันนี้ก็จะได้รู้กันหมดแล้วแหละก็ผมหวังว่าคุณจะค้นพบวิดีโอที่มีประโยชน์ต่อคุณนะครับในช่อง Dark Sequence นะครับใครที่ยังไม่กด Subscribe นะครับก็สามารถกด Subscribe ได้ที่ช่อง Dark Sequence นะครับ